สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับนะงาน DIY นะครับงานซ่อมรถงานจิปาถะทั่วไปภายในบ้านนะครับนะคิดถึงเราเลยครับนะช่องเราเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็คือจะมาทำเหล็กดัดนะครับเหล็กดัดแบบง่ายๆนะครับนะโดยเหล็กเส้นนะครับใช้เหล็กเส้นนะครับทำนะเหล็กเส้นที่ผมใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเหล็กเส้นขนาด2หุนนะครับเหตุที่ใช้2หุนเนี่ยเพราะว่ามันกำลังดีนะครับ มันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับหรือใครจะใช้3หุ่นก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะแต่ผมว่า2หุ่นเนี่ยมันกำลังเส้นกำลังขนาดกำลังดีนะครับนะถ้าต้องการความแข็งแรงเพิ่มก็3หุ่นเลยครับ3หุ่นก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึงหลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะคราวนี้มากะเลยครับกะเชื่อมตัวเสาล่างก่อนนะครับนะเชื่อมแต้มๆไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งย้ำให้ติดนะเผื่อแก้ไขเผื่ออะไรนะครับก็ค่อยๆเรียงนะครับเรียงเป็นจิ๊กซอไปเลยนะครับนะเรียงไปทีละอันทีละอันนะครับนะจะเอาลวดลายแบบไหนยังไงนะครับนะแล้วแต่ใจเลยครับนะแล้วแต่จินตนาการเลยนะครับได้หมดนะครับหรือจะเป็นเหล็กกล่องก็ได้นะครับเป็นเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมนะก็จะมีขนาดที่เล็กๆนะครับ อาจจะเป็นขนาดเล็กกว่าครึ่งนิ้วก็ได้หรือครึ่งนิ้วนะครับแล้วแต่บางที่มีขายนะบางที่ก็มีขายเล็กสุดก็แค่ครึ่งนิ้วนะครับนะนี่นะครับนะงานก็จะเชื่อมออกมาได้ประมาณนี้นะครับคือหลักๆเนี่ยนะครับเราจะต้องทำช่องไว้ให้ลักษณะว่าหัวรอดไม่ได้นะครับหัวคนนะครับมุดไม่ได้ ไม่ใช่หัวผู้ใหญ่นะครับนะหัวเด็กนะครับนะต้องต้องคิดถึงตัวเด็กด้วยนะครับเพราะส่วนใหญ่โจรเนี่ยมักจะไม่มาในรูปผู้ใหญ่นะครับมาในรูปมีนกต่อเป็นเด็กมาเลยนะครับนะเด็กมุดเข้าง่ายครับคุณมุดตามรูตามซอกได้นะครับนะเราเชื่อมเราต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับเวลาสร้างเหล็กดัดนะครับแล้วก็ไล่ตื้อเชื่อมแต้มให้ติดให้หมดเลยนะครับอย่าเพิ่งเชื่อมครั้งเดียวนะครับพอเชื่อมไปเสร็จแล้วเนี่ยให้เคาะทุกจุดเลยนะครับส่วนไหนที่รอยไม่ติดนะครับให้มาเชื่อมซ้ำนะเก็บงานให้เนียนเลยนะครับเพราะอย่าลืมนะครับนะเวลาถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยโจรมาอย่างเงี้ยนะเพราะให้มันเสียเวลามากๆนิดนึงอย่าให้มันเสียเวลาน้อยนะครับในการเข้าบ้านเรานะงานออกมาก็จะได้มาประมาณนี้นะครับหน้าตาอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าสนใจสินค้าที่ใช้ในคลิปนี้นะครับด้านล่างเลยนะครับขอบคุณครับ